ณคฤหาสน์โกนเสือคำรณเมฆดำทะมึนลอยต่ำปกคลุมดาดฟ้าราวกับรับรู้ถึงมหันตภัยที่กำลังก่อตัวขึ้นห้องทำพิธีที่เคยเป็นห้องเก็บไว้สุดหรูถูกดัดแปลงเป็นปรำพิธีสายดำอันลึกลับหมอเป่งจอมขมังเวทเท่านั่งบริกรรมคาถาติดต่อกันยาวนานถึง7 วัน 7 คืนบัดนี้พิธีการอันชั่วร้ายกำลังจะสำเร็จผลทันใดนั้นหน้าเทียนพรรษาเล่มสุดท้ายนอกวงล้อมสายสิญจน์ควันสีดำข้นค่อยๆก่อตัวขึ้นมันม้วนตัวและขยายร่างใหญ่โตจนกลายเป็นพูดรับใช้พญาโหงผู้ทรงพลังและดุร้ายท่ามกลางความตกตะลึงของแสนเสือคำรณผู้นำตระกูลที่ยืนกอดอกดูอยู่แสนหน้าถอดสีถอยร่นไปยืนข้างหลังหมอเป่งด้วยความหวาดกลัวอย่างเห็นได้ชัดแต่ตาเท่าหมอเป่งกลับยิ้มกริ่มด้วยความพึงพอใจแววตาเจ้าเล่ห์จดจ่ออยู่กับปีศาจที่เพิ่งสร้างสำเร็จพญาโหงมึงจงฟังคำสั่งกูหมอเป่งตะคอกสั่งมึงจงให้บริวารของมึงไปบดบังพลังศักดิ์สิทธิ์งากำจัดที่บ้านวานิชโยธินซะเมื่อพลังของงากำจัดอ่อนลงมึงจงรีบไปจัดการกับคนในบ้านให้หมดสิ้นทางด้านตระกูลวานิชโยธินท่านอนันต์ผู้ทรงฌานรับรู้ด้วยบารมีว่าทั้งฝั่งผู้คิดร้ายได้ปลุกพูดสำเร็จแล้วและพวกมันกำลังเตรียมโจมตีเย็นวันนั้นท่านออกคำสั่งให้คนในบ้านทุกคนทั้งบ่าวไพร่และบริวารออกจากบ้านทันทีให้ไปอาศัยอยู่ในโบสถ์วัดที่ท่านนับถือโดยท่านได้แจ้งความจำเป็นแก่หลวงพ่อชมเจ้าอาวาสวัดไว้เรียบร้อยแล้วในบ้านวานิชโยธินที่กว้างใหญ่จึงเหลือเพียงท่านอนันต์กับนพทายาทเพียงผู้เดียวเพื่อเตรียมรับศึกอาถรรพ์ที่กำลังจะมาถึงหลังจากท่านอนันต์สั่งให้บ่าวไพร่และบริวารทุกคนออกจากคฤหาสน์วานิชโยธินไปอาศัยอยู่ในโบสถ์วัดตามคำแนะนำของหลวงพ่อชมแสงอาทิตย์สุดท้ายของวันก็ลับขอบฟ้าอย่างรวดเร็วความมืดมิดอันน่าสะพรึงเข้าปกคลุมตระกูลที่ยิ่งใหญ่บรรยากาศรอบคฤหาสน์สไตล์ไทยผสมตะวันตกกลับเยือกเย็นลงอย่างฉับพลันราวกับไม่มีสิ่งมีชีวิตใดกล้าย่างกรายเข้ามาเสียงหมาหอนรับส่งกับนกกลางคืนน่ากลัวดูดุดันกว่าคืนใดๆตามมาด้วยเสียงโหยหวนหลายเสียงดังกึกก้องไปทั่วบริเวณบ้านมันไม่ใช่เสียงสัตว์แต่เป็นเสียงวิญญาณอาฆาตที่พยายามแทรกตัวเข้ามาคืนนี้เป็นคืนพระจันทร์เต็มดวงแสงจันทร์ส่องสว่างทั่วบริเวณแต่คฤหาสน์วานิชโยธินกลับดูแตกต่างราวกับมีเงาดำทะมึนหนาทึบห่อหุ้มหนังคาและผนังเอาไว้แม้แสงแห่งพระจันทร์ยังไม่สามารถสอดส่องลงมาได้โดยตรงทำให้คฤหาสน์ดูอึมครึมและถูกตัดขาดจากโลกภายนอกโดยสิ้นเชิงท่านอนันต์จ้องมองบรรยากาศภายนอกด้วยสีหน้าเคร่งเครียดท่านรับรู้ได้ถึงพลังงานมหาศาลของพญาโหงที่หมอเป๋งปลุกขึ้นมาและกำลังพุ่งเป้าโจมตีที่นี่ท่านหันไปหาลูกชายที่นั่งสมาธิอยู่เตรียมตัวเจ้านพปลุกงากำจัดขึ้นมาคืนนี้ศึกใหญ่แน่ๆท่านอนันต์สั่งเสียงเข้มนพตอบรับสุดตัวคุกเข่าอยู่หน้าโต๊ะหมู่บูชาในห้องพระใหญ่พนมมือและบริกรรมคาถาปลุกงากำจัดที่ท่านพ่อเคยสอนเอาไว้แต่หลังจากนพสวดคาถาจบกลับมีสิ่งประหลาดเกิดขึ้นเมื่องากำจัดบนหน้าอกมีเพียงแสงเรืองรางบางๆเคลือบอยู่เท่านั้นไม่ได้สว่างจ้าดังแต่ก่อนเหมือนพลังถูกสะกดเอาไว้ท่านอนันต์รับรู้ทันทีว่าเกิดจากอิทธิฤทธิ์มนต์ดำของฝั่งตรงข้ามที่พยายามสะกดพลังของงากำจัดท่านรีบตอบโต้หยิบหวายอาคมที่แกะสลักอักขระขลังพนมมือและบริกรรมคาถาสะกดป่าแต่ยังไม่ทันที่จะสวดคาถาบริกรรมจบกลับมีเสียงระเบิดดังกึกก้องเงาทะมึนร่างยักษ์พญาโหงที่ดูดุดันและมีเค้าโครงของวิญญาณอาฆาตพุ่งกระแทกที่ตัวคฤหาสน์อย่างรุนแรงบึ้มแรงกระแทกมหาศาลทำให้คฤหาสน์สั่นสะเทือนอย่างหนัก
เกราะป้องกันโดมแสงสีทองสลับน้ำเงินจางๆรอบคฤหาสน์พลันปรากฏขึ้นมันกำลังสั่นสะเทือนและต้านรับการโจมตีของเงาร่างยักษ์แต่เกราะนั้นกลับบางและเลือนลางเต็มทีและเริ่มมีรอยร้าวเล็กๆปรากฏขึ้นเนื่องจากพลังของงากำจัดถูกสะกดเอาไว้และท่านอนันต์ถูกขัดจังหวะเสียงม่านอาคมงากำจัดแตกดังสนั่นราวกับเสียงฟ้าผ่าแสงสีทองสลับน้ำเงินที่เคยโอบล้อมคฤหาสน์สลายหายไปในพริบตาพญาหงส์ปรากฏร่างมหึมาเต็มตัวดำทะมึนเต็มไปด้วยแรงอาฆาตเมื่อการปลุกและร่ายบริกรรมคาถาถูกขัดจังหวะท่านอนันต์จึงสังเกตเห็นว่างากำจัดบนหน้าอกของนพมีแสงเพียงบางๆหาได้สว่างจ้าดังเก่าไม่ท่านรับรู้ทันทีว่าเกิดจากอิทธิฤทธิ์มนต์ดำของฝั่งตรงข้ามที่พยายามสะกดพลังของงากำจัดท่านรีบหันไปสั่งการลูกชายด้วยเสียงเฉียบขาดมีดอาคมด้ามขนายช้างนพนำมีดหมอเล่มนั้นออกมาท่านสั่งการลูกชายยังไม่ทันขาดคำพญาหงส์ที่ดุดันก็พุ่งเข้าใส่เป้าหมายที่คิดว่าอันตรายที่สุดทันทีคือท่านอนันต์มันประเมินว่าตะบะแก่กล้าของคนพ่อคืออุปสรรคสำคัญในการบุกทะลวงท่านอนันต์พนมมือและตั้งท่ารับพลังแต่มันแรงปะทะมหาศาลเกินกว่าร่างกายของมนุษย์จะทานไหวท่านกระเด็นไปอัดผนังไม้สักอย่างแรงจนเสียงกระดูกลั่นพร้อมกับสำรอกเลือดออกมาคำโตหวายลงอาคมร่วงหลุดมือพ่อนพตกใจสุดขีดเสียสมาธิเสียจังหวะไปวูบหนึ่งช่องโหว่เปิดออกแล้วพญาหงส์ได้ที่ฟาดกรงเล็บอันแหลมคมเข้าใส่นพในพริบตาแต่ก่อนที่กรงเล็บพิฆาตจะถึงตัวนพที่ถือมีดอาคมด้ามขนายช้างเตรียมพร้อมอยู่แล้วเขาชักมีดออกมารับกรงเล็บของพญาหงส์ได้ทันท่วงทีประกายไฟลุกโชนจากการปะทะพร้อมกับเสียงโลหะและกรงเล็บสีดำของพญาหงส์ปะทะกันอย่างรุนแรงพญาหงส์ร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดอย่างแสนสาหัสร่างเงาที่ดุดันของมันถูกมีดสะท้อนกลับมีดอาคมขนายช้างที่มีฤทธิ์สะท้อนอาคมและปราบวิญญาณได้ทำหน้าที่ของมันแล้วพญาหงส์ร่างเงาขนาดมหึมารู้ตัวทันทีว่ามันคาดการผิดคนที่มันควรจะกำจัดเป็นรายแรกคือคนลูกต่างหากกรงเล็บที่ไหม้ลามไปด้วยประกายไฟจากแรงปะทะก่อนหน้าสร้างความเจ็บปวดให้มันมากเหลือจะบรรยายแต่มันไม่ล่าถอยพญาหงส์ตั้งหักพร้อมเข้าต่อสู้อีกครั้งมันร่ายมนต์วิญญาณหงส์พรายลูกสมุนนับ10ตัวออกมาจากความมืดมิดพวกมันพุ่งเข้าใส่เด็กหนุ่มที่มีเพียงมีดอาคมเล่มเดียวแต่ไม่ว่าหงส์พรายกี่ตัวที่พุ่งเข้าใส่นพพวกมันต้องสลายไปเป็นควันดำและประกายไฟเพียงการตวัดมีดอาคมเพียงครั้งเดียวทั้งฝั่งท่านอนันต์ที่เริ่มรู้สึกตัวจากการบาดเจ็บมองเห็นลูกชายยืนตระหง่านบังร่างของตนเองต่อสู้กับเหล่าวิญญาณร้ายท่านรู้สึกภูมิใจอย่างที่สุดและเริ่มยันตัวขึ้นเอื้อมมือไปหยิบหวายอาคมที่ตกอยู่ขึ้นมากระชับมือมั่นเริ่มพนมมือและร่ายคาถาตวาดป่าเพื่อช่วยลูกชายสู้ศึกอีกแรงศึกไสยเวทกลางวิหารไทยโบราณทวีความรุนแรงขึ้นภายใต้แสงจันทร์และท้องฟ้าที่มีพายุเมื่อเหล่าบริวารหงส์พรายโดนกำจัดจนหมดสิ้นด้วยมีดหมอขนายช้างของนพความโกรธจัดทำให้พญาหงส์ร่างเงาขนาดมหึมาคุมตัวเองไม่อยู่มันระเบิดพลังขั้นสูงของตัวเองออกมาร่างกายที่เคยเป็นควันดำและประกายไฟขยายใหญ่ขึ้นอย่างน่ากลัวและมืองอกออกมาจากลำตัวถึง4ข้างรวมเป็น6ข้างพร้อมกับกรงเล็บคู่เดิมที่ไม่เกรียมมันยิ้มเหี้ยมเกรียมกับ2พ่อลูกกูจะจัดการพวกมึงกลืนกินวิญญาณของพวกมึงแล้วค่อยกลับไปจัดการกับไอ้หมอเป่งไอ้สารเลวที่กักขังกูพญาหงส์พุ่งเข้าใส่2พ่อลูกด้วยพละกำลังทั้งหมด
แทนที่ทั้งสองจะถูกบดขยี้ร่างมหึมาของมันกลับถูกม่านพลังศักดิ์สิทธิ์สีทองและน้ำเงินที่ผสมผสานกันจากการเรืองแสงอันเจิดจ้าของงากำจัดที่หน้าอกนบซึ่งตอนนี้สว่างจ้าที่สุดและพลังจากคาถาที่ท่านอนันต์เพิ่งสวดจบกระแทกกลับออกมาจนร่างของมันกระเด็นถอยร่นไปพร้อมกับเสียงระเบิดพลังของมันสูญสิ้นเกือบทั้งหมดจากการโจมตีเพียงครั้งเดียวนบวิ่งเข้าไปหมายจะใช้มีดหมอขนายช้างทำลายวิญญาณของพญาหงส์ให้สูญสิ้นตลอดกาลแต่ท่านอนันต์เอื้อมมือมาคว้าไหล่ลูกชายเอาไว้หยุดก่อนนบเราต้องช่วยมันท่านอนันต์ที่ตอนนี้ยันตัวขึ้นมาจากการบาดเจ็บคุกเข่าและพนมมือขึ้นอีกครั้งพร้อมกับหยิบหวายอาคมขึ้นมาท่านบริกรรมคาถาศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่ได้มีไว้ทำลายแต่มีไว้ปลดปล่อยท่านเชื่อมพลังคาถาของท่านเข้ากับวิญญาณของพญาหงส์เพื่อสลายพันธนาการมนต์ดำที่หมอเป็นใช้กักขังมันเอาไว้การปลดปล่อยนี้ไม่ใช่เพียงการเอาชนะแต่เป็นการยุติวงจรอาถรรพ์อย่างสมบูรณ์พญาหงส์ในสภาพที่พลังแทบสูญสิ้นกำลังรอคอยการปลดปล่อยด้วยความหวังสุดท้ายณห้องพระบ้านตระกูลวานิชโยธินบรรยากาศที่เคยเต็มไปด้วยแรงกดดันและประกายไฟจากการปะทะพลันมาลายหายไปเหลือเพียงความเงียบสงัดและกลิ่นคาวเลือดจางๆพญาหงส์ร่างเงาขนาดมหึมายืนนิ่งอยู่กลางห้องแสงสีทองและน้ำเงินที่ผสมผสานกันจากการปลดปล่อยของท่านอนันต์ได้สลายพันธนาการมนต์ดำที่สะกดมันไว้จนหมดสิ้นพญาหงส์ค่อยๆลดระดับลงมายืนเต็มความสูงของตนต่อหน้าสองพ่อลูกตระกูลวานิชโยธินดวงตาที่เคยแดงฉานด้วยแรงอาฆาตบัดนี้ฉายแววราบเรียบมันก้มศีรษะอันใหญ่โตลงโขงคำนับขอบคุณท่านอนันต์ที่เมตตาช่วยเหลือปลดปล่อยวิญญาณของมันออกจากการควบคุมที่ชั่วร้ายท่านอนันต์พยักหน้ารับด้วยสีหน้าเคร่งเครียดแต่เปี่ยมด้วยความเมตตานบยืนเคียงข้างพ่อมือขวายังคงกุมมีดอาคมดามขนายช้างไว้มั่นแต่ทันใดนั้นพญาหงส์พลันชะงักดวงตาของมันเบิกโพลงกว้างเปลวไฟแห่งความแค้นประทุขึ้นมาอีกครั้งเมื่อภาพความหลังที่ถูกหมอเปงกักขังและทรมานวิญญาณผุดขึ้นมาในความทรงจำมันแหงนหน้าคำรามเสียงกึกก้องไปทั่วบริเวณคฤหาสน์ก่อนจะหายวับไปต่อหน้าต่อตาของนบและท่านอนันต์ทันทีตัดกลับมาที่ชั้นเพนท์เฮาส์กลางกรุงของตระกูลเสือคำโรนภายในห้องทำพิธีที่มืดมิดและเต็มไปด้วยกลิ่นคาวเลือดหมอเปงจอมขมังเวทเท่าชาวเขมรที่กำลังนั่งบริกรรมคาถาอยู่พลันสะดุ้งสุดตัวดวงตาเบิกโพลงเมื่อรับรู้ได้ว่าพันธนาการอาถรรพ์ที่มันใช้ควบคุมพญาหงส์ถูกตัดขาดสะบั้นลงแล้วมันคุมไม่อยู่เสียแล้วหมอเปงสะบดออกมาอย่างตกใจหน้าตาซีดเผือดความหวาดกลัวเข้าเกาะกุมหัวใจของจอมขมังเวทที่เคยเหิมกรืมมันรีบลุกขึ้นลนลานล้วงเข้าไปในย่ามเก่ากวาดของขลังสารพัดชนิดทั้งรูปปั้นควายธนูตะกรุดและมีดหมอออกมาวางกองไว้บนพานพิธีพร้อมกับร่ายบริกรรมคาถาอย่างเร่งรีบเพื่อปลุกของขลังเหล่านี้ไว้คุ้มครองตัวเองแสนเสือคำโรนที่นั่งสูบซิก้าดูอยู่ด้วยความเคร่งเครียดถึงกับผงะเมื่อเห็นท่าทางลนลานของหมอเปงเกิดอะไรขึ้นอาจารย์แสนถามด้วยความตกใจตึ้งตึ้งบึ้มเสียงกระแทกอย่างรุนแรงดังมาจากด้านนอกคฤหาสน์ทั้งหลังสั่นสะเทือนราวกับเกิดแผ่นดินไหวมันคือพลังทำลายล้างที่สาดซัดเข้าใส่ม่านอาคมมนต์ดำที่หมอเปงกางกั้นไว้เพื่อปกป้องตัวเองเสียงระเบิดนั่นปลุกสติของแสนให้ตื่นขึ้นมาจากการตะลึงมันรู้ทันทีว่ามหันตภัยกำลังมาถึงตัวเพียงอึดใจเดียวม่านอาคมสุดท้ายก็แหลกสลายพญาหงส์ปรากฏตัวขึ้นกลางห้องทำพิธีร่างมหึมาของมันดูน่ากลัวกว่าเดิมด้วยแรงอาฆาตมันจ้องมองหมอเปงด้วยดวงตาที่ลุกโชนไปด้วยไฟนรกไม่พูดพร่ำทำเพลงมันพุ่งเข้าใส่หมอเปงจอมขมังเวทเท่าที่หมายจะบิดลำไส้ให้สาสมแขนบึ้มแต่ร่างมหึมาของมันกลับต้องกระเด็นถอยออกมาเมื่อเจอแรงประทะมหาศาลจากควายธนูอาคม
ควายธนูร่างเงาขนาดใหญ่ที่มีดวงตาแดงฉานและเขาสีเงินยืนขวางอยู่ข้างหน้าหมอเปงมันเป็นของขลังชิ้นสุดท้ายที่หมอเปงใช้ปกป้องตัวเองหมอเปงแสยะยิ้มเผยให้เห็นฟันที่ดำคลับ มึงเคยพลาดท่าให้กูแล้วครั้งหนึ่งมึงคิดว่ากูจะทำไม่ได้เป็นครั้งที่2หรือไงไอ้ผีชั้นต่ำถึงแม้พญาหงส์จะถูกปลดปล่อยจากการควบคุมแต่มันก็เพิ่งจะผ่านศึกใหญ่และการบาดเจ็บจากการปะทะกับพลังของงากำจัดและมีดอาคมของนพและท่านอนันต์ทำให้พลังของมันลดลงมากยิ่งต้องมาปะทะกับควายธนูอาคมที่เต็มไปด้วยตบะบารมีของหมอเปงยิ่งทำให้มันเสียเปรียบอย่างเห็นได้ชัดหมอเปงไม่รอช้ามันเริ่มร่ายคาถากักขังอีกครั้งพยายามใช้อาคมมืดสร้างพันธนาการใหม่เพื่อจับพญาหงส์กลับมาโดยมีควายธนูร่างยักษ์คุมเชิงอยู่ทำให้พญาหงส์ไม่สามารถทำอะไรได้พญาหงส์จ้องมองหมอเปงด้วยความอาฆาตก่อนจะซัดพลังเข้าใส่หมอเปงและควายธนูเพื่อเปิดทางหนีทันทีมันรู้ดีว่าสภาพของมันในตอนนี้ไม่สามารถเอาชนะหมอเปงที่เตรียมพร้อมไว้ได้พญาหงส์สลายร่างเป็นควันดำและพุ่งออกไปทางหน้าต่างเพนท์เฮาส์ที่แตกกระจายหมอเปงกัดฟันกรอดที่ปล่อยให้พญาหงส์หนีไปได้แต่ก็โล่งใจที่ยังรอดชีวิตมาได้มันหันไปมองแสนที่ยืนหน้าถอดสีอยู่ด้านหลังศึกระหว่างตระกูลวานิชโยธินและตระกูลเสือคำโรนยังไม่จบสิ้นและพญาหงส์ได้กลายเป็นตัวแปรสำคัญที่ไม่มีใครคาดคิด